สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนรักเครื่องบินบังคับวิทยุทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีทุกคนที่คลิกเข้ามาชมคลิปผมด้วยนะครับวันนี้นะครับจะเป็นการแนะนำวิธีการทำเครื่องบินเชสนา182นะครับแต่คลิปนี้บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่ามันเป็นการทำครั้งแรกคุณผู้ชมมันอาจจะมีอะไรที่ข้ามขั้นตอนไปบ้างก็ต้องขอโทษด้วยนะครับแต่ว่าอยากจะมาแนะนำสำหรับคนที่เอาแบบไปแล้วเนี่ยแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำแบบไหนแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็คิดซะว่ามาทำเป็นเพื่อนกันแล้วกันคุณผู้ชมนะครับเพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันนะครับผมไม่เคยรู้ว่าโครงสร้างของมันเนี่ยมันต้องทำยังไงบ้างเหมือนกันนะครับอันดับแรกนะครับผมก็เอาแบบมาตัดภาพก่อนเลยคุณผู้ชมแบบตัวนี้นะครับอยู่ในคอมเมนต์นะครับถ้าใครอยากได้แบบเนี่ยก็เข้าไปที่เมนต์แรกได้เลยนะครับผมจะปักหมุดเอาไว้ในคอมเมนต์แรกนะครับพอคุณผู้ชมปริ้นแบบออกมาแล้วนะครับคุณผู้ชมก็ตัดแบบของเครื่องบินเซสนาออกมาได้เลยนะครับตัดแค่เฉพาะด้านนอกนะแล้วก็มาทาบกับโฟมเลยนะครับเราจะตัดแค่ขอบนอกของเขาเท่านั้นนะคุณผู้ชมนะพอตัดตามขอบนอกเนี่ยก็จะได้ประมาณนี้นะครับชิ้นงานของเขาเนาะทีนี้นะครับมันมีส่วนหนึ่งคุณผู้ชมที่ผมใช้นะครับก็คือในส่วนของใต้ท้องเครื่องบินนะครับผมใช้โฟมปอนนิ้วครึ่งนะครับเป็นส่วนท้องของเครื่องบินเชสนาลำนี้นะครับทีนี้นะครับด้านในเนี่ยผมจะขีดเส้นไว้คุณผู้ชมเส้นตรงนี้เนี่ยเป็นเส้นที่เอาไว้วางโฟมหนา1นิ้วครึ่งนะครับหรือว่าโฟมปอนที่เตรียมไว้เมื่อกี้นี้คุณผู้ชมส่วนเส้นด้านหลังนะครับก็จะเป็นเส้นสำหรับวางโฟมอัด5มิลนะครับเส้นเล็กๆตรงนี้คุณผู้ชมนะครับพอเราประกอบแล้วนะครับมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับด้านหลังก็จะเป็นโฟมอัด5มิลนะครับทำเป็นสันเอาไว้นะเพราะว่าเราต้องทำโค้งให้เขานะครับพอมองจากด้านล่างก็จะประมาณนี้นะครับเป็นโฟมหนาๆหน่อยคุณผู้ชมต่อไปนะครับเราก็จะปิดด้านล่างนะครับด้วยโฟมอัด5มิลนะครับตรงนี้เราได้ทำการปิดด้านล่างแล้วนะคุณผู้ชมนะก็จะเหลือในส่วนของขอบของเขานะครับที่มันจะหนาหน่อยคุณผู้ชมหลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาทำในส่วนของด้านหน้าตรงนี้นะครับด้านหน้าตรงนี้เนี่ยผมต้องการให้มันหนานิดนึงนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าโค้งของเขาเนี่ยมันจะโค้งประมาณไหนนะครับเพราะในแบบเนี่ยมันเป็นแบบของเครื่องบินไม้บันซ่านะคุณผู้ชมนะที่เราใช้เนี่ยเราใช้เป็นงานโฟมนะครับเราก็เลยต้องเผื่อไว้นิดนึงนะครับเผื่อความหนาเอาไว้สำหรับโค้งนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็จะใช้ใบมีดคัตเตอร์ใบใหญ่นะครับค่อยๆไล่ปาดไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ผมอิงจากแบบของจริงด้วยนะคุณผู้ชมนะผมก็จะเปิดภาพใน Google ดูไปด้วยนะครับว่าโค้งของเขาเนี่ยมันโค้งประมาณไหนนะครับขั้นตอนนี้นะครับเราก็จะค่อยๆเริ่มเหลาโฟมแล้วคุณผู้ชมเราจะเหลาไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะได้โค้งของเขานะครับผมก็เดาล้วนๆแหละคุณผู้ชมนะครับอาศัยว่าเน้นว่าใกล้เคียงแล้วกันนะครับมันออกมาก็จะประมาณนี้คุณผู้ชมในส่วนท้ายตรงนี้นะครับเราก็จะทากาวนะครับแล้วก็ใช้โฟมอัด5มิลนะครับแปะเข้าไปด้านหลังเลยในเรื่องของการใช้กาวนะครับผมเป็นคนที่จะไม่ค่อยหวงกาวนะคุณผู้ชมนะผมจะใช้กาวแบบบ้าคลั่งมากนะครับจะบีบกาวเยอะนิดนึงสำหรับผมนะหลังจากนั้นก็ตัดแต่งให้เรียบร้อยเลยคุณผู้ชมเอาแค่ให้มันเข้าทรงก็พอนะครับไม่ต้องให้มันเข้ากันจนเรียบสนิทนะคุณผู้ชมนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราต้องมาขัดชิ้นงานอยู่ดีนะครับความเรียบไม่เรียบเนี่ยมันอยู่ที่การขัดจริงๆคุณผู้ชมส่วนด้านหลังตรงนี้นะครับผมก็จะวางเป็นกระดูกของเขาไว้นะแล้วผมก็จะใช้ไม้อัดนะครับอันนี้เป็นไม้อัดนะคุณผู้ชมนะไม้อัด5มิลนะครับมาทำเป็นในส่วนของตัวล็อกปีกนะครับหรือว่าตัวดามด้านในนะครับแล้วผมก็จะทาด้วยกาวติดโฟมคุณผู้ชมเราก็จะใช้กาวแบบบ้าคลั่งเหมือนเดิมนะครับผมจะไม่ค่อยห่วงกาวนะครับผมแบบใช้กาวได้เปลืองที่สุดแล้วนะครับอันนี้ยอมรับเลยในส่วนของการทาไม้นะครับต้องทาหนาๆหน่อยนะคุณผู้ชมนะเพราะว่ากาวติดโฟมของเราเนี่ยเวลาทาไม้นะมันจะซึมเข้าไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับเราเลยต้องทากาวติดโฟมหนาหน่อยนะครับสำหรับการทาไม้ตรงนี้คุณผู้ชม
ตรงนี้เนี่ยสิ้นเปลืองอยู่เหมือนกันนะครับในการทากาวนะครับหลังจากนั้นก็แปะให้เข้ากับลำตัวได้เลยนะครับอันนี้เราจะใช้แค่นี้ก็พอเพราะว่าพื้นของเราเนี่ยมันเป็นโฟมหนา1 นิ้วครึ่งอยู่แล้วนะครับผมก็พยายามให้มันยึดเกาะกันอยู่แหละคุณผู้ชมแต่ว่าครั้งหน้าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับอันนี้เป็นครั้งแรกที่ทำคุณผู้ชมเราจะได้รู้ว่าข้อผิดพลาดมันมีอะไรบ้างนะครับครั้งต่อไปเนี่ยเราจะได้วางแผนถูกครับว่าเราควรจะจัดการยังไงกับมันคุณผู้ชมในส่วนด้านบนนะครับตรงนี้นะผมจะเอาไว้เพื่อแปะโฟมนะครับเพราะว่าเราก็จะทำเป็นกระจกด้านหลังห้องโดยสารของห้องนักบินนะครับรูปทรงก็จะประมาณนี้คุณผู้ชมผิดถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับฝาด้านบนนะครับที่อยู่ด้านหลังนะผมจะใช้โฟมปอนนะครับปิดเข้าไปด้านบนนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นส่วนที่ค่อนข้างจะโค้งหน่อยหนาหน่อยนะครับก็เลยต้องใช้โฟมปอนปิดด้านบนแบบนี้เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็จะทำแท่นมอเตอร์ไปเลยคุณผู้ชมหลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาปิดตรงห้องเครื่องของเราตรงนี้เราก็เอาโฟมปอนปิดด้านบนนะครับแล้วก็ใช้มีดคัตเตอร์เนี่ยเหลาไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะได้รูปทรงของมันนะครับแต่อย่างที่บอกครับไม่ต้องเหลาจนมันเนียนมากนะคุณผู้ชมนะเหลาให้เป็นโครงคร่าวๆก็พอแล้วนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วนะครับเราก็ต้องมาไล่ขัดอยู่ดีนะครับในการขัดนะครับเราจะเปิดการขัดด้วยกระดาษทรายขัดไม้เบอร์3คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยความหยาบแบบนี้เนี่ยกระดาษทรายขัดไม้เบอร์3เนี่ยเอาอยู่แน่นอนนะครับในส่วนของด้านหน้าห้องนักบินนะครับผมก็จะใช้โฟมอัด5 มิลเนี่ยประกบกัน2 ชิ้นนะครับแล้วก็ทากาวแปะด้านหน้าเลยนะครับประมาณเนี้ยคุณผู้ชมนี่ครับก็จะแปะเข้าไปด้านหน้าเลยนะครับในส่วนนี้ก็ทากาวหนาเช่นกันคุณผู้ชมผมเป็นคนใช้กาวเปลืองนะครับยอมรับเลยนี่ครับมันก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็กดให้แน่นเลยคุณผู้ชมแล้วเราก็ใช้มีดคัตเตอร์ของเรานะครับค่อยๆไล่ปาดเลยคุณผู้ชมปาดแค่พอมันได้ทรงก็พอแล้วนะครับไม่ต้องเน้นเสมอนะคุณผู้ชมนะให้มันเกินไว้หน่อยก็ดีเหมือนกันนะครับอย่าตัดให้มันขาดก็พอนะครับเอาแค่แบบพอดีหรือเกือบพอดีก็พอแล้วนะครับในขั้นตอนนี้คุณผู้ชมก็ค่อยๆไล่ปาดดูแล้วกันนะครับโอเคมันก็จะออกมาประมาณนี้นะคุณผู้ชมนะขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเป็นการขัดคุณผู้ชมผมก็จะเปิดการขัดด้วยกระดาษทรายขัดไม้เบอร์3นะครับแล้วก็ตามด้วยกระดาษทรายขัดไม้เบอร์2เบอร์1เบอร์0นะครับแต่อยากจะบอกคุณผู้ชมแบบนี้ครับว่าเวลาเราจะเปลี่ยนกระดาษทรายแต่ละครั้งนะครับเราต้องขัดฝุ่นผงออกก่อนนะคุณผู้ชมนะถ้าเราเปิดด้วยกระดาษทรายขัดไม้เบอร์อะไรก็ตามเนี่ยเราต้องขัดผงออกก่อนพูดง่ายๆก็คือว่าถ้าเราขัดเนี่ยขัดเสร็จปุ๊บเราก็เอาไม้ปัดมาปัดหรือไม่ก็เอาผ้ามาปัดผงออกก่อนก็ดีเหมือนกันนะครับไม่งั้นเนี่ยมันก็จะเพิ่มความหยาบของงานเราคุณผู้ชมพยายามแบบทำความสะอาดเนื้อผิวของเขาเรื่อยๆแล้วกันนะครับในการขัดนะครับพอขัดออกมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับมันก็จะประมาณนี้คุณผู้ชมอันนี้เราใช้กระดาษทรายเบอร์3นะครับเป็นกระดาษทรายขัดไม้ในการขัดตรงนี้นะครับเราต้องขัดทั้งหมดเลยนะขัดไปถึงตัวลำเลยนะครับที่เป็นโฟมตรงนี้คุณผู้ชมและสำหรับคนที่เคยได้ยินมานะครับว่าการทำสีด้วยสติกเกอร์เนี่ยถ้าเป็นโฟมอัด5 มิลแบบนี้นะครับต้องหันด้านให้ถูกนะด้านหนึ่งเอาไว้ทำสีอีกด้านหนึ่งเอาไว้โค้งหรือว่าอะไรก็ตามนะครับอยากบอกว่าถ้าจะทำสีเครื่องบินบังคับให้มันเรียบจริงๆเนี่ยมันไม่เกี่ยวหรอกครับว่าจะเป็นด้านไหนนะครับหน้า A หรือหน้า B ไม่สำคัญเลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
เราต้องใช้กระดาษทรายเนี่ยขัดเปิดหน้าของโฟมอยู่ดีนะครับเราจะไม่เอาหน้าของโฟมที่เป็นเคลือบของโฟมไว้เลยนะคุณผู้ชมนะเราจะขัดให้ถึงเนื้อด้านในแบบนี้เลยนะครับนี่ครับตอนนี้เราก็ขัดด้วยกระดาษทรายขัดไม้นะครับเบอร์3เสร็จแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะตามด้วยกระดาษทรายขัดไม้เบอร์2เบอร์1แล้วก็เบอร์0นะครับก่อนที่เราจะขัดด้วยกระดาษทรายน้ำนะครับเบอร์400เบอร์800เบอร์1,000แล้วก็เก็บงานด้วยกระดาษทรายน้ำเบอร์1,200นะครับนี่ครับประมาณนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูด้านหลังด้วยนี่ครับให้ดูด้านหลังนะครับนี่ด้านหลังของเครื่องบินเซสนา182ลำนี้นะครับนะให้ดูใกล้ๆเลยคุณผู้ชมนี่ครับส่วนโค้งของเขาก็จะโค้งประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บรายละเอียดกันนะครับด้วยกระดาษทรายน้ำนะคุณผู้ชมนะให้ดูก่อนนะครับว่ามันออกมาประมาณนี้นะคุณผู้ชมนี่ครับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นไกด์ไลน์ที่ดีนะครับสำหรับคนที่คิดอยากจะทำนะครับผมเองก็เป็นลำแรกในชีวิตเหมือนกันคุณผู้ชมเนาะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมแล้วกันนะครับวันนี้เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมคลิปผมสวัสดีครับ